สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการขุดบ่อนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ไปเลยครับ เราต้องใช้แมคโครครับ